กับบ้านหลังเล็กใต้ต้นไม้ใหญ่มีกองใบไม้แห้งกองโตราวกับภูเขาคิดดีชวนแสนซนลิงน้อยเพื่อนซีกระโจนเข้าไปทันทีทั้งสองช่วยกันโปรยใบไม้สีทองขึ้นฟ้าจนฟุ้งกระจายลูกศรมาเล่นพายุใบไม้ด้วยกันสิสนุกกว่าเยอะเลยมีเพื่อนอีกคนกำลังเล่นเงียบๆนั่นคือลูกสนกระรอกน้อยผู้แสนเรียบร้อยเธอไม่ได้สนใจพายุใบไม้เลยแต่กำลังก้มหน้าก้มตาเลือกกิ่งไม้เล็กๆมาวางต่อกันอย่างใจเย็นคิตตี้สงสัยจึงหยุดเล่นแล้วเดินเข้าไปดูใกล้ๆและต้องประหลาดใจลูกสนไม่ได้แค่วางกิ่งไม้ซ้อนกันแต่กำลังสร้างบ้านหลังเล็กๆที่มีทั้งผนังและหลังคาอย่างสวยงามอ๋อสนุกของเราคือการทำให้ฟุ้งกระจายแต่สนุกของลูกสนคือการค่อยๆสร้างอย่างตั้งใจนี่เองทันใดนั้นเองพายุใบไม้ที่คิตตี้กับแสนซนเล่นกันอยู่ก็พัดลมมาวูบใหญ่ลมไม่ได้พัดบ้านของลูกสนพังแต่กลับพัดพาใบไม้สีเขียวสดรูปหัวใจใบเล็กๆปลิวมาแปะตรงทางเข้าพอดี นี่มันประตูบ้านตรงหน้าของทุกคนคือบ้านกิ่งไม้หลังจิ๋วพร้อมประตูใบไม้รูปหัวใจมันงดงามจนคิดดีกับแสนซนถึงกับอ้าปากค้างตอนนั้นเองที่พวกเขาเข้าใจว่าการเล่นสนุกไม่ได้มีไว้แค่วิธีเดียวสนามเด็กเล่นที่กว้างใหญ่แห่งนี้มีที่ว่างสำหรับพายุใบไม้ที่แสนตื่นเต้นและก็มีที่ว่างสำหรับบ้านหลังน้อยที่แสนสงบได้เช่นกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอยากให้เพื่อนๆทุกคนเป็นเด็กช่างคิดช่างฝันคิดสนุกพัฒนาสมองเติบโตไปกับคิดดีและฝันดีอย่าลืมกด Follow และ Subscribe ช่อง Kids Fun TH เพื่อติดตามเรื่องราวสนุกๆกันด้วยนะครับ